กินอิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วบ่อิ่มยังอิ่มกินให้อิ่มลูกกินให้อิ่มเด้อเขาคลุกปลาทูเนียนๆนะอย่ากัดน้องเด้อย่าไปกินกลางเขาสิฆ่าคออันนั้นเขาใหญ่เขากินกลางกินเขานี่ล่ะบ่คำน้อยอีนางน้อยคนแม่หูจะคว่ำปั้นคนให้ลูกกินอิ่มก่อนยังไม่กินได้นะคือคนมันมีเผ็ดมันก็หักลูกมันเนาะดูกูกินไปดิอย่าไปหยาดชิตี้ปิดกลางมาได้กลางข้าข้อลูกบอกลังกับบันจอนนี่อีแบมนี่อันไหนกินอิ่มแล้วมันนั่งเจ้าคออยู่นะทายลูกอิ่มเด้ถ้าลูกอิ่มจะกินนะ